เจลาโต้อัลตร้าสมูทการตลาดแบบยั่วโมโหแบบนี้เนี่ยทำด้วยเจตนาหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันเป็นตัวตนของมึงมันดีหรือไม่ดียังไงสุดท้ายแล้วสังคม perceive มันแบบไหนเราควรจะเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ไหมคือจะให้พูดกันตามตรงผมว่ามันได้ผลในเชิงของเม็ดเงินแน่นอนล่ะผมไปพารากอนผมเดินผ่านก็เห็นคนต่อคิวกันยาวถึงแม้ว่าในเน็ตจะด่าเป็นกระแสแบบว่าด้านลบมากแค่ไหนแต่ว่าหน้างานคนต่อคิวยาวแล้วราคาก็ไม่ใช่ถูกๆแล้วผมว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ใช่แค่เจลาโต้เจ้านี้อย่างเดียวที่ได้รับผลบวกอุตสาหกรรมไอมันติมทั้งหมดมันกลายเป็นว่าพี่กิตมาคนเดียวร้านอื่นแม่งได้ไปด้วย Dairy Queen แม่งยังได้เผลอๆ Dairy Queen แม่งได้เงินจากกระแสตรงนี้มากกว่าพารามิเตอร์อีกผมไม่รู้ตัวเลขหรอกนะแต่ผมคิดว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้มีก็คือความเป็นไปได้เขามีหลายเจ้าคนแม่งอยากไปแดกแต่แม่งก็แบบเชี่ยกูไปแดก Dairy Queen ดีกว่าแล้วก็ไปต่อแถว Dairy Queen จริงๆถ้าถามว่ามันเวิร์กไหมผมว่าในเชิงการตลาดและตัวเลขมันเวิร์กแน่นอนเว้ย 100% แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะเอาไปปรับใช้ได้กับอย่างอื่นใช้บ่อยๆคนมันก็อาจจะเริ่มแบบว่ามีความต่อต้านกับการตลาดแบบนี้แล้วหรือไม่ผมก็ไม่รู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็นเขาออกมาแถลงบอกว่าเขาไม่ใช่เจ้าของจริงๆแล้วเป็นแค่ศิลปินเป็นแค่เชฟด้วยนี่ผมก็ไม่รู้ยังไงที่แบบมีคนออกมาบอกว่าคนที่ถือหุ้นพารามิเตอร์ 100% มีอยู่คนเดียวแล้วไม่ใช่ชื่อกิจใช่อันนั้นก็เออก็งงๆเหมือนกันหรือบางคนก็บอกว่าแบบโอ้โหพี่กิจนี่คือกะจะแบบไม่ใช้ชีวิตเผื่อหลังจากนี้เลยเหรอ คือตอนนี้คุณใช้การตลาดเรทเบสมันก็ได้เงินแหละแต่ว่าเอาไว้คุณล้มคนมันก็ลุมด่านะใช่ไงอะไรแบบนี้นี่แหละผมจะมาถามอพี่บงประเด็นนี้ว่าพอคุณเหมือนกับว่าสังหารห่านทองคำเหรอเน้นเงินไวเน้นเงินร้อนแต่ว่าระยะยาวมันคุ้มไหมโอเคแน่นอนว่าอันนี้ไม่ปฏิเสธการมาของพี่กิจในครั้งนี้อุตสาหกรรมไอติมเฟื่องฟูรุ่งเรืองไฮป์กันทั้งประเทศมาจนถึงไต้หวันไอ้เชี่ยไต้หวันนั่งคุยกันเลยว่ามันอะไรวะเมืองไทยมันคุยเรื่องไอติมกันขนาดนี้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกูบอกอ๋อมีดาราคนหนึ่งออกมาเลดเบสชาวบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ดูหลายๆคนก็ชอบใจก็เข้าไปทักทายพี่เขาเยอะแยะในคืเชิงตัวมึงอผมว่าพอมันเป็นรูปทรงที่ว่าตัวพี่กิจเขาไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆเขาไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นจริงๆเป็นแค่เชฟอารมณ์เสร็จนาค่าโคถึกก็คือตอนนี้กระแสมันพุ่งสูงแล้วรายได้เข้าแล้วเดี๋ยวเจ้าของออกมาบอกอันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆครับเดี๋ยวเราจะปรับแบรนด์ใหม่แล้วก็ไล่พี่กิจทิ้งแบบนั้นนะมีความเป็นไปได้ไหมก็เดาๆเอาเฉยๆมันอะไรมันก็เป็นไปได้บอกว่าเรื่องของการทำธุรกิจอะมันก็จะได้เป็นอีกกระแสหนึ่งไงกระแสมันพุ่งขึ้นมามันเริ่มลงแล้วมึงก็เตะพี่กิจออกแล้วมึงก็ แบบปรับตัวทำตัวเป็นคนดีกูไม่รู้ดีจริงเปล่าแต่มันแกล้งได้ถูกปะแล้วมันก็พุ่งอีกรอบได้2เว็บคือเรื่องนี้มันมีคนคุย2แบบแรกก็คือว่ามันเป็นไปได้ไงที่พี่กฤษในฐานะของอินฟลูเอนเซอร์หรือดาราที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเนี่ยไปเรียนทำเจลาโต้ที่อิตาลีมา5 ปีแล้วมึงมีศักยภาพขนาดนั้นทำไมมึงไม่กลับมาเปิดร้านเองการที่คุณไม่เปิดร้านเองคุณมีแผนอะไรลับๆล่อๆหรือเปล่ามันดูแปลกมากอันนี้คือมีคนคุยไปทางนี้อันแรกส่วนอันที่2ก็คือไปแบบที่พี่บวงว่าใช่มันมีแบบเรื่องที่ว่าเขาเป็นหนี้อยู่หรือเปล่าเลยไม่อยากมาถือหุ้นนู่นนี่นั่นด้วยมันก็หลายแบบเราก็ไม่รู้หรอกข้างในเขายังไงแต่ไอแบบที่2อืนี่คือมเป็นแผนการอันนี้คือแบบ conspiracy theory นะเอาพี่กิจมาปั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นพาร์ทหนึ่งของบริษัทถ้าพี่กิจโดนก็ให้พี่กิจโดนคนเดียวแล้วเอมึงก็อรับทรัพย์แล้วมึงก็เตะพี่กิจออกแล้วก็มึงชุบตัวมึงก็ได้มาร์เก็ตติ้งไปแล้วไงแต่ว่าตีนไปลงพี่กิจแต่พี่กิจก็คือไม่สนกูได้ตังค์ตีนก็มาเนี่ยอืตังค์มามอย่างนี้ได้ไหมพี่บอกมันจะเป็นทางนี้ได้ไหมหน้าไหนมันก็ได้เราไม่รู้ว่าข้างในเขาดีลกันยังไงไงสตรัคเจอร์โครงสร้างบริษัทเป็นไงมีคลอสอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้แล้วพอตอนนี้ถามว่าถ้า พี่กิจก็โดนไปพี่บวงถ้าเป็นบวงเป็นอยู่ในมุมเพอร์ชันของพี่กิจอย่างเงี้ยเป็นคนขายหน้าขายตาขายชื่อเสียงนะอ่าเรารู้ว่า rage bait มันเวิร์กผมจะหา rage bait อันนึงมาเบสคนไทยผมก็เบสได้พี่บวงก็เบสได้มันไม่ใช่เรื่องยากหรอกพี่แต่เราไม่ทำมันรู้สึกว่ามันส้นตีนเท่านั้นแหละแต่ว่าถ้าพี่บวงจะทำใช้กลยุทธ์เนี้ยแล้วแลกกับชื่อเสียงระยะยาวพี่บวงจะทำไหมหรือพี่บวงคิดว่าชื่อเสียงระยะยาวมันไม่ได้เสียขนาดนั้นคนมันเดี๋ยวก็ลืมมันก็ออกมาพูดจาดีๆหน่อยใช่ผมพูดตรงๆว่ามันไม่มีทางจบสำหรับพี่กิจถ้าเขาจะดิ้นต่อเขาดิ้นได้มันมีให้เห็นตัวอย่างเยอะแยะในวงการอ่ะมีช่องอยู่ยังไงพี่บวงคือการที่พี่บวงทำให้คนหมั่นไส้โมโหไม่ชอบหน้าพี่บวงเนี่ยมันไม่เป็นผลเสียต่อพี่บวงในระยะยาวยังไงพี่บวงก็ยังขายชื่อเสียงพี่บวงได้ใช่มันมีวิธีบางทีพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของการบาลานซ์ระหว่างความเกลียดชังกับความชอบมึงอาจจะออกมาทำตัวแบบเรทเบสช่วงหนึ่งแล้วมึงก็ออกไปทำตัวดีช่วงหนึ่งมันก็จะทำให้มีคนโอเคให้โอกาสมีคนกลับไปชอบแล้วมันจะกลายเป็นว่าฐานคนดูแม่งก็จะแบ่งออกเป็นเฮเตอร์กับคนที่เป็นแบบซัพพอร์เตอร์แล้วมึงก็ทำให้2ฐานนี้ตีกันแล้วมันก็จะเป็นอีกกระแสหนึ่งมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่แบบมันจะไหลต่อไปได้ถ้าจะทำนะบางคนที่เขาสนับสนุนและเขาชอบเทคนิคของพี่กิจเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันจีเนียสมากเลยเพราะว่าแบบเหมือนใช่มึงก็ทำไปเลยแล้วก็เดี๋ยวคนมันก็ลืมเองเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเรื่องอื่นเองมึงจะไปซีเรียสมึงจะไปคิดอะไร
เยอะแยะมากมายอย่างนี้เหรอ มันก็อย่างนี้แหละก็ทำกันแบบนี้ปกติแล้วมันไม่มีข้อเสียเลยพี่บวงบางคนเขาก็ไม่ชอบเขาก็มองว่าเฮ้ยมึงไม่มีมารข้อยาทเสียมันก็บางคนมึงก็ต้องคุยกับตัวเองก่อนนะว่าสิ่งที่มึงทำอยู่มึงจะโดน backlash เพราะว่าถ้าคนที่มันรับกระแสไม่ไหวบางทีมันก็แบบประสาทเสียประสาทแดกได้เหมือนกันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อเสียเลยสุดท้ายแล้วก็คือดูว่าเขาเรียกว่ารับดาเมจทางอิโมชันได้มากแค่ไหนมันมีผลกระทบอยู่แล้วต่อให้เขาจะไม่ออกมาพูดในที่สาธารณะหรือแบบแกล้งบอกคนอื่นว่าไม่เป็นไรแต่ว่าข้างในใครจะรู้ไอ้คำเนี้ยกูบอกแล้วว่ามันของจริงเพราะว่ากูก็เคยผ่านมามันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมันจัดการเรื่องนี้ในหัวยังไงมากกว่าแล้วถ้าถ้าเกิดเขาจัดการได้มันก็ไปต่อได้ถ้าพี่บวงนั่งในตำแหน่งของเจ้าของบริษัทแล้วจ้างคนแบบนี้มาพี่บวงคิดว่า rage based marketing เนี่ยหรือการตลาดยั่วโมโหเนี่ยมันคุ้มไหมกับการที่ว่ามึงยอมเพิ่ม awareness แบบรวดเร็วในครั้งเดียวแต่ว่ามึงสร้างศัตรูสินค้ามึงมาเลยก็คือมึงสร้างคนที่ไม่ชอบหน้าแบรนด์มึงเลยมึงไม่ชอบหน้าพรีเซนเตอร์คนนี้แต่กูขอให้ทั้งหมดเห็นกูเพราะกูต้องการที่จะ reach ถึงคนที่มันจะมากินสินค้ากูพี่บวงคิดว่าไอปริมาณของคนตรงนี้ที่มึงได้มาเนี่ยแลกกับเขาอาจจะเป็นลูกค้ามึงก็ได้นะแต่เขาไม่ชอบหน้าพรีเซนเตอร์มึงไปแล้วมันจะคุ้มไหมในเชิงธุรกิจตรงเนี้ยผมว่าหลายคนที่เป็นนักธุรกิจเขาจะคอมเมนต์ประเด็นนี้กันเยอะผมว่ามันก็แล้วแต่ว่าแผนของธุรกิจของคุณมันคืออะไรการทำธุรกิจมันไม่มีแผนตายตัวป่ะผมก็มองว่าถ้าคุณวางแผนว่ามันจะไประยะยาวมันก็ไม่ใช่แผนที่ดีถ้าคุณวางแผนไว้แล้วว่าธุรกิจนี้เนี่ยคุณจะทำเป็นธุรกิจระยะสั้นกอบโกยเอากระแสมันก็มีธุรกิจที่ทำแบบนี้กันเยอะนะไอ้พวกแบบป๊อปอัพที่เป็นร้านแบบเปิดแค่เดือนนึง2 เดือนแล้วปิดเขาก็ทำกันก็มีคุ้มเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับแผนการตลาดก็ถ้าคุณวางแผนมาแบบนี้แล้วคุณทำได้ตามแผนก็ถือว่าประสบความสำเร็จตามแผนไงคือถ้าเขาวางแผนไว้แล้วว่าโอเคเราจะทำแค่3 เดือนนะแล้วใน3 เดือนนี้เราจะโกยเลยแล้วเราก็วางแผนไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าหลังจากนี้เราจะเอาของไปเลขายตรงไหนที่จะแบบว่าเอาทุนกลับคืนมาจากการลงแบบซื้อของอะไรไปคำถามคือเราไม่รู้ว่าเขาวางแผนอะไรยังไงไว้พี่บวงคิดว่าการตลาดแบบยั่วยุเนี่ยมันเป็นแผนระยะสั้นไหมมันต้องเป็นเกมระยะสั้นไหมหรือว่ามันสามารถเป็นการทำธุรกิจระยะยาวได้หรือมันเอาเป็นช่วงๆเลยแล้วแบบหนีเลยถ้าถามผมส่วนใหญ่มันเอาไว้ใช้ในธุรกิจแบบนี้แหละธุรกิจที่มันอยู่ได้ในระยะสั้นลองไปดูคือเจลาโต้ที่ราคาเท่าเนี้ยมันไม่มีใครที่จะมากินบ่อยอยู่แล้วถูกป่ะไอ้เหี้ยกูต้องไปกินสักครั้งว่ากูอยากจะรู้ว่าแม่งอร่อยจริงเปล่าวะเห็นด่ากันในเน็ตความรู้สึกของคนมันจะเป็นแบบนั้นใช่ปะล่ะชัดเจนอยู่แล้วว่ามันคือการเอากระแสครั้งเดียวตุ้มให้มันได้กำไรเยอะๆแล้วมันก็ขายแพงคำถามคือๆเทคนิคแบบนี้มันใช้ได้เรื่อยๆเหรอถ้าคนรู้ว่าอ๋อเห็นหน้าพี่กีกูรู้แล้วไอ้ชี้นี่มันจะมาเบสกูครั้งหน้ายังได้อีกไหมเลยพี่ผมคิดว่าประเด็นใหม่ได้อีกโดนด่าอีกเอาคนมายืนด่าคนอื่นไอ้มึงโง่มึงแดกถ่ายรูปอะไรเงี้ยมึงแบบคนชนชั้นต่ำคนมันก็แบบดิ้นขึ้นมาอีกไหมหรือยังไงหรือคนมันจะเรียนรู้คนมันจะปรับตัวไหมผมว่าคนมันก็จะปรับตัวในระดับหนึ่งมันไม่สามารถใช้มุกเดิมๆได้บ่อยมันก็นานๆมาทีนึงอ๋อแต่ว่าคนที่จะมาเบสก็ต้องหามุกใหม่มาอีกไอ้ที่ก็กลายเป็นว่ามันก็ต้องใช่มันก็ต้องเป็นสินค้าใหม่เป็นหน้าใหม่ถ้าเป็นหน้าเก่าคนมันก็จะชินแล้วมันก็บอกเฮ้ยคนนี้กูจำได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นหน้าใหม่มีเรื่องราวใหม่ๆมาคนมันจำไม่ได้มันก็ได้อีกรอบอย่างน้อยๆที่สุดผมชอบตรงที่เรื่องแบบนี้พอมันเกิดบ่อยๆมันช่วยเพิ่มวิจารณญาณในการเสพสื่อของผู้คนนะมันก็รู้ทันขึ้นเรื่อยๆเป็นข้อดีที่ได้มาทางแบบมากๆจากเหตุการณ์นี้เป็นแบบน้อยแต่ว่าก็เป็นข้อดีที่พี่ผมคิดว่าเขาเจตนาหรือเขาวางแผนการที่แบบมาพูดจาส้นตีนให้คนประมาณไส้ผมคิดว่าเขาวางแผนนะวางแผนนะผมว่าเขาวางแผนมันมีคลิปบางคลิปที่ผมดูแล้วแบบไม่น่าใช่แบบว่าตัวตนแล้วน่าจะวางแผนคือตัวตนเขาอาจจะมีความกวนตีนนิดหน่อยแหละแต่ว่าน่าจะวางแผนมาให้มันออกมาในรูปแบบนี้ด้วยถ้า rate based marketing เป็นอะไรที่เวิร์กแล้วดูน่าจะใช้ได้ทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็แค่เปลี่ยนเทคนิคไปเรื่อยทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่เลือกใช้วิธีนี้เพราะอะไรเพราะมันยากอะการควบคุมตรงนี้หรือมันเพราะอะไรไม่อย่างที่บอกผมไม่คิดว่ามันใช้ได้กับระยะยาวนะกลางกับสั้นพอได้ใช่เพราะฉะนั้นคนที่อยากทำธุรกิจระยะยาวอันนี้ไม่เหมาะเพราะว่าเสียชื่อเสียงใช่มันได้รับชื่อเสียงด้านลบมากเกินไปแล้วจากเหตุการณ์นี้เนี่ยประโยคที่เขาคุยกันบอกว่าการตลาดที่ดีเนี่ยมันไม่เลือกวิธีการหรอกพี่บวงมันอยู่ที่ว่า awareness มันมาไหมพี่บวงคิดไงกับประโยคนี้มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะการทำธุรกิจสุดท้ายมันก็ต้องวัดกันที่ตัวเลขก่อนคุณพยายามที่จะทำตามหลักศาสนาขนาดไหนคุณไม่มีกำไรคนแม่งก็ด่าอยู่ดี ไม่มีเงินจ่ายลูกน้องคือมึงขาดทุนมันก็คือจบแล้วสุดท้ายธุรกิจไม่ว่ามึงจะคุยกันยังไงมันก็ต้องตัวเลขมาก่อนบอกว่ามองกันตามความเป็นจริงไม่แต่ว่าถ้าพูดถึงการตลาดนี่คือมันต้องวัดยังไงตัวเลขหมายถึงว่า awareness ความเวิร์กของมันของการตลาดนั้นๆใช่ไหมมันก็จะแบ่งเป็น awareness ก่อนใช่ไหมแล้วก็เป็น conversion แล้วก็เป็นแบบว่าผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันมีอะไรรายละเอียดเยอะมากแค่ไหนหลังจาก conversion ก็คือแบบกลับมาซื้อซ้ำไหมมันน่าจะประมาณนี้ไหมสำหรับการตลาดที่เราเรียนแล้วตอนนี้ทุกวันนี้ยุคนี้เนี่ยเราก็เห็นไม่ใช่แค่การตลาดยั่วโมโหนะไอ้โมโหนี่ก็มีหลายแบบทำให้มึงโมโหกับสิ่งที่มึงโมโหอยู่แล้วหรือทำให้มึงโมโหตัวมันที่อเมริกาไม่รู้พี่โบเห็นว่ามันมีโพสต์หนึ่งเด็กสมัยใหม่มันจัดทางได้ว่า
เดี๋ยวนี้คนแม่งบ้าการเมืองแม่งเกลียดทำมากใช่ไหมทำเว็บเพจขึ้นมาเว็บใหม่เลยแล้วเป็น AI คนเนี่ยที่แบบว่าเชียร์ทำอย่างเดียวพี่บวงเชียร์ทำชมทำชมว่านี่เป็นลูกรักเป็นแบบพระเยซูคนที่2อ่ะแบบว่าตัวแทนแห่งพระเจ้าอ่ะเชียร์ทำมาได้เป็นแสนนะพี่บวงทำช่อง AI หากินกับความเกลียดความโกรธของคนที่แบบว่ามาด่าทำอะไรเงี้ยแล้วมันก็สร้างช่องขึ้นมาอวยทำแล้วมันก็ให้คนแบบโดเนทหาเงินได้เดือนนึงเป็นแสนในสัตว์ที่ในยุคปัจจุบันนะแล้วการตลาดทุกวันนี้พี่เบิ่งเห็นอันไหนอีกที่นอกจากเป็นการตลาดแบบ rage bait มันมีอย่างอื่นอีกไหม hate bait มีไหม hate bait มันก็มีมาเรื่อยๆนะหลักๆก็เป็นพวกสาวโอลิแฟนแหละอันนี้ sex ที่ไปอ bait อกรายการถ้าดูแบบว่าจากต่างชาติมันใช้เลดเบดหรือเฮดเบดประมาณนี้ไปออกรายการแนวแมมินิดแนวเลดพิวแต่ว่าเป็นสาวโอลิแฟนแล้วก็ให้ผู้ชายมาด่าแต่สุดท้ายก็ได้ exposure แล้วก็มีคนไป subscribe โอลิแฟนก็ได้เงินมันก็เป็นการตลาดอย่างหนึ่งช่องต่างประเทศมีให้เห็นประมาณ 2-3 ช่องใหญ่ๆที่มันจะเป็นแบบผู้ชาย 2-3 คนแล้วเอาผู้หญิงโอลิแฟนมานั่งแบบว่าเป็น10 คนเลยชื่อช่องอะไรกูจำไม่ได้แล้ว whatever หรืออะไรมันคือการตลาดใช้แบบความเกลียดชังของคนเข้ามาด่าผู้ชายมันก็เข้ามาด่าแต่ถามว่าสุดท้ายแม่งก็เข้าไปดู OnlyFans แล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ไปว่าวกับลูกผู้หญิงที่แม่งด่าแหละอันนี้คือสเกลแบบระดับโลกเลยแล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูอีกข่าวนึงครับวงน้องแอลลี่ต่ำกว่า 500,000 แขนไม่ได้จับโหอย่างนี้นี่ rage น้องแอล bait ลี่ไหมนี่น่าจะสวยระดับแบบว่าเรือรบ 10,000 ลำแล้วไหมเนี่ยพี่บัวประชดนะนี่รู้เลยเฮียดูออกเลยชัดเจนเอ้าก็ผมไม่รู้หน้าตาเขาเป็นยังไงถ้าแบบ500,000 แขนยังไม่ได้จับมึงต้องสวยระดับไหนเอ้าไม่จำเป็นเหรอคนที่มันจะแบบขอมี request หนุ่มแบบเดือนละ 500,000 กูต้องสวยเหรอกูเป็นผู้หญิงที่สง่างามและสวยจากภายในกูขอหนุ่มเงินเดือน 500,000 ไม่ได้ทำไมต้องเป็นคนสวยวะจริงๆก็ได้นะได้ปะล่ะกูจะขอแบบรีเควสผู้หญิงที่แบบเงินเดือนละ50 ล้านกูก็ขอได้ก็ขอได้แล้วก็มึงอยากจะแบบว่ามึงอยากจะเพ้อมึงอยากจะหลอนแล้วมึงจะขอแล้วมึงก็ขอเดี๋ยวได้ป่ะก็ใช่ไงแต่คนอื่นก็จะบอกว่ามึงตื่นก่อนไงคนอื่นมันก็พูดไม่ผิดป่ะล่ะก็ไม่ผิดงั้นไม่คำถามที่ผมมาถามคือว่าอย่างกรณีของน้องแอลลี่เนี่ยพี่บงดูลักษณะการให้ข้อมูลของเขาจริงหรือแกล้งหรือมาร์เก็ตติ้งอย่างเงี้ยดูยากแล้วไอ้ที่มันเริ่มยากแล้วว่าสมัยนี้มันจะต้องเสพสื่อมันต้องดูไงวะพี่บงผมยังไม่เห็นหน้าน้องเขาด้วยเลยมันประกอบการตัดสินใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่ถ้าน้องเขาแบบระดับนางแบบวิกตอเรียน้องเขาอาจจะคิดอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าถ้าน้องเขาแบบว่าไม่ได้ถึงระดับนั้นแล้วพูดแบบนี้อาจจะแบบเป็นแค่แบบการเรียก engage หรือเปล่าแต่เท่าที่ผมเติบโตมาเนี่ยไม่ต้องหน้าวิกตอเรียแต่ว่าคิดว่าตัวเองเป็นวิกตอเรียก็มีเยอะนะพี่ผู้เชี่ยมันหลอนไอ้สัตว์มึงเคยเจอคนหลอนไหมผู้ชายก็เป็นบางคนมันก็นึกว่าตัวเองมันไงถ้าอย่างนั้นก็ต้องบอกเขาหน่อยว่าแบบอันนี้อาจจะต้องตื่นก่อนน้องแอลลี่หลอนไม่รู้ไงผมไม่รู้ไงก็มันขึ้นอยู่กับหน้าตาเขาสุดท้ายมันก็ beauty standard พี่บิ๊กโหเขาพูดกันมาตั้งแต่สมัยอากงอาม่าแล้วว่าผู้ชายมีซับเป็นรูปผู้หญิงมีรูปเป็นซับมันก็เรื่องเดียวกันมันก็ beauty standard ใช่ไหมมันก็เป็นข้อเท็จจริงคือก่อนหน้านี้มันจะโวแค่ไหนจะมาบอกว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงแต่ละคนต้องสวยจากภายในมีความสวยในแบบของตัวเองนะไอ้เชี่ยพวกนี้ก็คือพวกที่แม่งแบบว่าวันๆเอาแต่แดกแล้วก็ไม่ยอมเข้ายิมแต่ว่าพอปากกาแบบโอซิมปิกมาปุ๊บแม่งก็ไม่มีความสวยในแบบของตัวเองแล้วก็แม่งก็ปรับแม่งก็อยากให้ผอมกันหมดแม่งก็อยากจะสวยกันหมดบอกว่าแบบไอ้เชี่ยชีวิตนึงกูเกิดมากูมีตังค์กูหาเงินกูก็อยากสวยbeauty standard มันก็กลับมาทันทีเพราะฉะนั้นจะมาเถียงในโลกนี้ไม่มี beauty standard เนี่ยผมว่าก็คุณอาจจะต้องตื่นก่อนก็เรียกว่าน่าจะอาจจะแบบว่าความคิดค่อนข้างแปลกสักเล็กน้อยถึงการพูดจาอะไรเงี้ยออกมาแต่ไม่รู้ว่าเบสหรือเปล่าดูยากแต่ว่าเป็นที่พูดถึงอยู่พอสมควรผมก็จะให้ความเห็นเหมือนเดิมตอนที่ดูคุณอุ้ม Coffee Date อยากได้อะไรคุณอยากได้ไม่มีปัญหาหรอกแต่เทคนิคการสื่อสารมันก็ส่วนหนึ่งว่ามันทำออกไปแล้วมันแบบว่าย้อนกลับหาคุณยังไงเชี่ยเงินเดือน500,000หรือยังพี่บวงเคยถึงแค่เดือนเดียวได้จับไหมเฮ้ยถึงเดือนเดียวได้ด้วยเหรอวะไม่ได้นะไม่ได้เหรอมันต้องถึงทุกเดือนใช่ไหมเดือนเดียวมันถือว่าลัคกี้มันงานก้อนใหญ่ไม่นับโอเคดูได้แต่นิ้วตีนะพี่บวงถ้าเกิดเดือนเดียวใช่หรอนิ้วก้อยไปดิงั้นไม่เป็นไรก็ได้เป็นผู้ชายชั้นต่ำนะพี่บวงเงินเดือนมึงน้อยไม่มีค่าอย่างกรณีของพี่โตนี่พี่บวงว่าเลดเบสหรือของจริงกรณีพี่โตน่าจะของจริงนะแอลลี่พี่บวงบอกเลดเบสแต่พี่โตของจริงเหรอผมว่าพี่โตเขาไม่น่าจะเอาเรื่องศาสนามาเลดเบสนะทำไมคนมันก็เลดเบสว่าน่าจะของจริงเขาน่าจะมีความศรัทธามันก็เบสได้หมดพี่บวงเนี่ยมันอยากจะเบสอะไรมันก็เบสได้หมดไม่รู้ดิผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ดูไม่ค่อยแฮปปี้กับการตลาดเหมือนกับหากินกับความรู้สึกของคนแล้วก็ทำให้ผู้อื่นต้องแบบว่ารบกวนจิตใจอะไรเงี้ยแต่ว่าสังคมอีกส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นหนึ่งในท็อปิกที่มันเหมือนยังไม่ได้มีการฟันขาดเคลียร์พี่บอกว่าวิธีการมันดูไม่ค่อยมีมารยาทเลยว่ะแต่สังคมก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไรขนาดนั้นซึ่งโอเคผมเห็นหม่อมปื้มเขาออกมาเตือนว่าไอการเลดเบสมันก็มีศิลปะของมันอยู่ว่ามึงเลดกับความคิดยังไงแต่ว่ามึงไม่ไปสร้างเรื่องเพอร์ซันนอลกับคนที่ฟังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเส้นของการเบสด้วยไหมอะไรเงี้ย
ผมไม่รู้พี่บวงมองเรื่องนี้ว่ามันยังไงไหมหรือพี่บวงอยู่แบบฝั่งเลดเบส100%เลย ผมว่าสุดท้ายมันก็ต้องจบที่ความรุนแรง What ไม่ใช่ขายไอติมต้องจบความรุนแรงได้เหรอ หมายถึงถ้าพูดกันในเชิงของการแบบว่าใช้เรทเบสถ้าเราลองดูสถานการณ์ในหลายๆสถานการณ์มันก็มีสถานการณ์ที่จบด้วยความรุนแรงนะอย่างถ้าให้พูดแล้วจำกันได้เลยก็คือตอนที่คริสล็อกโดนวิลสมิธตบหน้ากลางงานออสการ์มันก็คือการเรทเบสวะคือ ฮะ มึงไปแซวเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นแคตตากรีหนึ่งของการเรทเบส เฮ้ยเดี๋ยว มึงไปแซวเมียวิลสมิธ ผมว่าอันนี้ผมอาจจะมองต่างกับพี่บวงเล็กน้อย ผมคิดว่าสิ่งที่คริสร็อกทำเนี่ยไม่ใช่เลจเบสเลยนะ เพราะว่าเจตนาในการที่ทำให้วิลสมิธโกรธอะมันไม่มีเว้ยมันเป็นการแซวเล่นมุกตลกเฉยๆกูไม่ได้ต้องการให้ไอ้ขี้นี่มาต่อยกูนะ แต่ว่าไอ้ขี้นี่เสือกฟิลขาดเองอะในความรู้สึกกูที่กูดูสถานการณ์นั้นย้อนไป2 ปี ผมว่ามันก็อยู่ในแคตตากรีเดียวกันมันเหมือนกับตอนที่ผมพูดถึงศาสนาอิสลามอ่ะผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าทำให้ใครมาโกรธนะแต่สุดท้ายมันก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบมึงก็ระวังตัวไว้หน่อยอะไรเงี้ยคือบางทีมันไม่ได้มาเป็นในรูปแบบของการถึงเนื้อถึงตัวเป็นความรุนแรงแบบที่เข้ามาที่หน้าเลยแต่มันก็คือเทรดมันก็คือการแบบพูดจาข่มขู่มันก็คือรูปแบบใกล้ๆกันผมว่านี่มันก็เป็นความอันตรายจากการเรทเบสแหละทั้งที่ตั้งใจและที่ไม่ตั้งใจคุณจะบอกว่ามันไม่ตั้งใจก็ได้แต่มันมีคนรีแอคไงนึกออกใช่ไหมมันก็ผมว่ามันก็เลยถือว่ารวมอยู่ในแคตตากรีเดียวกัน อ๋อพี่บวงรวมนะผมอาจจะมองแยกผมเลยไม่ได้คิดว่ามันเป็นเหมือนกันนะผมส่วนตัวผมเนี่ยมันเป็นของร้อนทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาร์เก็ตติ้งโดยใช้อคติทางการเมือง ความเชื่อ ความเศร้า ความโลภอะไรพวกเนี้ยมันเป็น tools ที่ได้ผลดีแต่ใช้ยากแล้วมี backfire สูงต่อตัวคนใช้ แล้วก็มีผลกระทบทางอ้อมต่อสังคมโดยรวม มันก็อยู่ที่ว่าคนอ่ะมันจะมาเลือกใช้ยังไงด้วยจุดประสงค์อะไร แล้วผมในฐานะของคนที่มองเข้าไปก็จะ perceive ไปอีกแบบนึงว่าอ๋อแบบนี้ผมโอเคนะ แบบนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างไม่ค่อยมีมารยาทแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของมึงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเรทเบสที่ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่แต่มันพูดยาก ใช่ผมว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นอาร์ตฟอร์มอย่างหนึ่งแหละ Art ที่ form มั อย่างหนึ่ง มาสเตอร์ยากมากสำหรับผมมันเหมือนแบบว่าศาสตร์มืดนั่นแหละก็คือมึงใช้ผิดวิธีมันก็ของมันก็ย้อนเข้าตัว มันก็คือความรุนแรงที่กลับมาหามึง เนี่ย ในมุมมองของผมนะ เราพูดตัวอย่างเนี่ยคำว่า rage bait ที่เราเห็นเยอะที่สุดในยุคสมัยเอาปี 2026 นี้ก็ได้ก็คือคนที่มันชอบทำเพจข่าวปลอมเพจที่เป็นเฟกนิวและเป็นเฟกนิวที่มึงอ่านแล้วมึงปี๊ดแตกเลยข่าวแบบไอ้ที่นี่ไปปี้ไอ้นู่นไปฆ่าไอ้นี่เกิดระเบิดแล้วไอ้นู่นอะไรเงี้ยการที่มึงทำเฟกนิวมึงผลิตสื่อข่าวปลอม แล้วเป็นข่าวปลอมที่สร้างความตื่นตระหนกหรือความโกรธให้ผู้คนและให้ผู้คนแชร์ต่อ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในรูปแบบของ rage bait ที่มันแย่มากคือมันเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงด้วยพี่บวง ก็ไม่ดี มันจะมองว่าก็เป็นเทคนิคหนึ่งมันก็ไม่ได้อะถ้าเกิดว่ามึงถึงขั้นทำเฟกนิวเพื่อตกความโมโหของผู้คนเปลี่ยนเป็นเงินของอย่างกร มัน ณี ก็จริงนะ ผมไปกดถามไอ้เฮีย ChatGPT เนี่ยว่าเฮียเรทเบสมันมีเส้นเปล่าวะไอ้ ChatGPT มันก็โยนมาให้ง่ายๆ5 ข้อว่าคุณก็ต้องดูนะเรทเบสคุณอ่ะคุณสร้างความโกรธไปที่ไอเดีย เพื่อให้เกิดการถกเถียงหรือว่ามันเป็นความโกรธเพราะคุณไปล้อไปดูหมิ่นไปดูถูกข้อที่2คือ มันเป็นการเรทเบสที่กระตุ้นการถกเถียงหรือกระตุ้นความเกลียดชังก็สามารถพิจารณาได้3ข้อเท็จจริงหรือบิดเบือน4ความรู้สึกคนดูภายหลังเมื่อรับรู้เจตนาของผู้สื่อเนี่ยมึงเป็นแบบนี้จริงๆกับมึง acting หลอกกูเพราะมึงทำ marketing เนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกแตกต่างกันว่ามึงเป็นคนมี art of marketing หรือคนส้นตีนแล้วก็อันสุดท้ายภาพลักษณ์แบรนด์ยังดีอยู่ไหมยังไปต่อได้ไหมหรือว่าพอได้แค่ระยะสั้นปุ๊บพอกลางปุ๊บวูบเลยแล้วยาวนี่ดับก็อันนี้เป็นคุณทีเรียของ rage based marketing ผมมองว่าผมแบ่งเส้นคือการตั้งคำถามบนความเป็นจริง คือถ้าสมมุติว่าคุณจะตั้งคำถามที่มันฟังดูแบบมันยั่วอารมณ์อะไรก็ตาม แต่ว่ามันยังตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและเหตุผลนะผมเฉยๆนะผมถือว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน ถ้าเมื่อไหร่ที่มันบิดเบือนข้อเท็จจริงอ่ะอันนั้นเป็นปัญหาในมุมของผมนะไม่ว่าจะเป็นใครทำก็ตาม ผมว่าถ้าสมมุติว่าข้อเท็จจริงมันถูกบิดเบือนไปแล้วอ่ะเหตุและผลที่ตามมาจากสิ่งที่ถูกบิดเบือนไป มันก็จะไม่ใช่เหตุและผลที่มันมีน้ำหนัก แล้วคนมันก็จะเข้าใจผิดไปอีกไง อันนี้เป็นปัญหาคือเรื่องของความเข้าใจผิด แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันคือการตั้งคำถามจากหัวข้อที่เป็นข้อเท็จจริงมาไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงถึงแม้ว่าคำถามมันจะฟังดูแบบว่ากวนส้นตีนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในมุมหนึ่งมันก็เป็นการทำให้เกิดข้อสงสัยไงว่าเรามองในมุมนี้ได้ไหมคือบางทีเราอาจจะไม่สามารถมองได้ในทุกมุมอ่ะมันก็ต้องใช้หลายๆคนมองคนละมุม แล้วเราก็มาแบ่งปันมุมมองกัน ผมว่าตรงนั้นมันก็ยังโอเค แต่ความยากในปัจจุบันก็คือมันยากตรงที่เราจะเช็คยังไงว่าอันไหนแม่งเป็นข้อเท็จจริงอันไหนแม่งเป็นสิ่งที่ถูกปั่นขึ้นมาอะไรเงี้ยตรงนี้มันก็เป็นอีกชั้นหนึ่งของความยากโดยเฉพาะว่าปัจจุบันมันมี AI ที่แม่งแบบ
สามารถผลิตข้อมูลที่มันเป็น Fake News ออกมาได้ไวด้วยอะเรื่องของความไวในการผลิตข้อมูล Fake News ออกมามันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เทคโนโลยีในปัจจุบันมันทำได้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะด้วยก็เป็นปัญหาอีก layer หนึ่งอีกคือเดี๋ยวนี้ปัญหามันมีหลายชั้นไปหมดที่ฮาที่สุดน่าจะเป็นโพสต์ของ Marsha มั้งคือเมื่อก่อนน่ะเขาเคยคบกันถ้าผมจำไม่ผิด Fuck you อย่ามาเจอกันอีกเลยชาติหน้าถุยพี่บิ๊กเห็นโพสต์เปล่าไม่เห็นพี่บวกอธิบายมุกให้ฟังหน่อยมันเป็นโพสต์เก่ามากๆเลยเว้ยที่แบบว่าตอนที่มาช่ากับกิจเขาคบกันแล้วเขาก็เลิกกันแล้วเหมือนมาช่าเขาก็แบบโพสต์ด่ากิจอะไรเงี้ยเป็นที่มาของคำว่าเพลงผู้ชายห่วยๆพี่มาช่าเขาแต่งให้พี่กิจเหรอผมไม่รู้เหมือนกันฮะเหรอใช่ปะเนี่ยเชยก็คือแสดงว่าพี่กิจแม่งเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันไม่ได้แบบไม่ได้แกล้งไอ้เหี้ยไอ้ล่าสุดมันมีคลิปของวันนี้เลยที่แบบว่าที่เขาจะตักให้นักข่าวชิมแต่เขาเลียก่อนคืออันเนี้ยกูเริ่มงงแล้วว่าแบบไอ้เชี่ยมันไม่ใช่แค่ตั้งใจเลดเบสแล้วปะวะมึงไม่โอเคปะวะสมองก่อนหน้าเนี่ยแม่งทุกคลิปที่เขาทำอ่ะจะมีคนคอมเมนต์ว่าแบบทำไมไม่ใส่ผ้าปิดปากคือเวลาพูดแล้วละอองมันไม่ลงไปในไอติมเหรอแล้วเขาก็ไม่ตอบทั้งที่แบบคอมเมนต์อื่นเขาจะตอบแบบเฟียสมากแต่ว่าอันนี้ไม่เคยตอบเลยคือกูงงว่าแบบไอ้เชี่ยเรื่องฟู้ดเซฟตี้คือมึงไม่เอาเลยเหรออันนี้แม่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กูรู้สึกว่าแบบหรือว่าจริงๆแม่งไม่ได้วางแผนวะหรือว่าจริงๆสมองข้างในถ้าซูมเข้าไปก็มีแบบลิงถือฉาบแป๊ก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 อยู่เงี้ยไอ้ยี่กูนึกถึงตอนคานเยพี่บวกตอนที่คานเยแม่งหลอนๆอ่ะแล้วแบบว่าปริ้นเสื้อนาซีแม่งด่าแบบว่ากูwhite life matter เฮียแล้วแม่งหลอนจัดอ่ะกูนึกถึงสภาพนั้นเลยคือตัวตนมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักๆหนักๆคือมันป่วยเฮียแบบมันหลอนจัดแล้วอะมันก็เลยเป็นสภาพนั้นแต่ผมไม่รู้พี่กิจกูก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีเราอาจจะแบบว่ายกเขาสูงเกินอ่ะโอ้พี่กิจแม่งน่าจะแบบว่าวางแผนนะจริงๆไม่ใช่จริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่เลียไอติมแล้วให้คนอื่นชิมอยู่เลยจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นแค่อีกหนึ่งตัวอย่างสังคมไทยที่มีความสามารถนะฮะแต่ว่าไม่ได้เอาไปพัฒนาในส่วนที่ควรจะพัฒนาให้มันแบบอย่างเหมาะสมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแปลกๆหน่อยนะก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนแล้วกันนะไอ้เชี่ยเล็กๆน้อยๆไอติมก็ไม่ไปคิดมากนะสนุกสนานคุยกันไปจอยชอบกินอะไรก็กินไป